สวัสดีทุกคน สวัสดีบาย วันนี้พวกเรากำลังมาเที่ยวกันนะใช่เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมใช่แล้วนะโอเคไว้เจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ๊ายบายว้าวบ๊ายบายเดินไปสิระวังตกน้ำนะจริงจังไปสิก็หาโต๊ะกันมาเข้าทางนี้ลูกหาใครดีเนี่ยวันนี้โทรหาใครดีนะเอาค่ะมีคนอยู่ไหมหนูคุยผิดหรือเปล่าเนี่ยเอ้าโทรหาสิอะไรของมันไม่ใช่อะไรพี่ชินจังบายบายทุกคนโอเคสบายดีไหมสบายดีอ่ะสบายดีเหรอแมสก็ไม่มีโอเควางเลยโอ้ยยูนิคอร์นเห็นดูสิระวังสะดุดลูกระวังสะดุดโอเคสุดยอดไปเลยมีของขวัญด้วยเหรอดูสินี่มาดูต้นนี้สิสวยงามไปเร็วมาโอเคนี่ต้นใหญ่มากจริงๆนะไม้ไปดูต้นใหญ่กันไปดูต้นใหญ่กันแล้ว
ประดับได้สวยงามมากเลยฝาก๋วยเตี๋ยวมาแล้วลูก